ยิงไม่ออกลูกกระสุนเลี้ยวหลบครับแชะยิงไม่ออกกระสุนติดครับยิงเสือไม่ออกพอยิงขึ้นฟ้ากลับออกยิงไม่ออกด้านสนิททุกนัดเลยคุณเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมครับอยากลองดีให้ไปลองกับปืนแต่สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คุณเชื่อไหมครับว่าในโลกใบนี้มีพระเครื่องบางองค์ที่ต่อให้คุณจ่อยิงระยะเผาขนมหาอุดพุทธคุณก็สามารถทำให้ปืนกระบอกนั้นกลายเป็นแค่เหล็กไร้ค่าสับไกเท่าไหร่ก็ไม่ดังหรือดีไม่ดีปืนกระบอกนั้นอาจจะระเบิดคามือคนยิงเลยก็ได้เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขายพระริมสนามนะครับแต่มันคือปาฏิหาริย์ที่มีพยานบุคคลยืนยันตรงกันมานับทศวรรษวันนี้เราจะพาคุณไปกระทบเปลือกความลี้ลับเจาะลึก10พระเครื่องพุทธคุณมหาอุดยิงไม่ออกที่สายเหนียวต่างยอมสยบไหนครับมีใครในที่นี้เคยเจอประสบการณ์ปืนฝืดปืนสับไม่แตกกับตัวเองบ้างไหมครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะส่วนตอนนี้เรามาเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยครับอันดับที่10เหรียญหลวงปู่เขียววัดหลงบนรุ่นแรกปี 2513 เปิดประเดิมความตื่นเต้นกันที่ภาคใต้สุดแดนสยามดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องวิทยาคมอันดุดันคุณลองนึกภาพตามนะครับในป่าสวนยางพาราอันมืดมิดและเงียบสงัดยุคที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยเสือร้ายและผู้มีอิทธิพลมีทหารกล้ากลุ่มหนึ่งต้องการทดสอบความเข้มขลังเชิงประจักษ์จึงได้นำเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงรมดำของหลวงปู่เขียวไปผูกไว้กับปลายกิ่งไม้จากนั้นพวกเขาชักปืนพกขนาด9มิลลิเมตรขึ้นมาเล็งเจาะยิงในระยะประชิดไม่เกิน2เมตรระยะใกล้แค่นี้ในทางวิทยาศาสตร์และหลักการยิงปืนคือไม่มีวันพลาดเป้าอย่างเด็ดขาดแต่ทันทีที่เหนี่ยวไก่เสียงกลไกนกสับดังแชะนัดแรกเงียบกริบไร้การระเบิดของดินปืนทหารคนเดิมไม่ยอมแพ้ทำการสับไกซ้ำเป็นนัดที่2แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเงียบสนิทเช่นเดิมวินาทีนั้นความเงียบงันเข้าปกคลุมทหารที่ลองยิงถึงกับมือสั่นเข่าอ่อนและยอมก้มลงกราบขอขมาต่อหน้าต้นยางพาราทันทียิ่งไปกว่านั้นหลวงปู่เขียวท่านได้มรณภาพลงสรีระสังขารของท่านกลับเผาไฟไม่ไหม้เปลวเพลิงความร้อนสูงไม่สามารถทำลายร่างของท่านได้เลยแม้แต่น้อยใครมีเหรียญรุ่นนี้เก็บรักษาไว้ให้ดีที่สุดเพราะนี่คือสมบัติล้ำค่าแห่งแดนใต้ครับอันดับที่9เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ยุคปี 2510 ถึง 2520 ขยับมาที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ดินแดนที่ในอดีตขึ้นชื่อเรื่องนักเลงดุและคนใจถึงในยุคนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นขนองอยากลองวิชานำเหรียญของหลวงพ่อพรหมไปวางไว้บนตอไม้เก่ากลางลานกว้างแล้วนำปืนลูกโม่มาเจาะยิงทดสอบกันตรงๆปรากฏว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นถูกเล่าขานแยกออกเป็น2ลักษณะอย่างน่าอัศจรรย์ใจมากแบบแรกคือตัวกลไกปืนทำงานปกติสับไกดังแชะแต่กระสุนด้านยิงไม่ออกแต่เหตุการณ์แบบที่2กลับเหนือชั้นและสร้างความตะลึงตะกกยิ่งกว่าคือเมื่อเหนี่ยวไก่ดินปืนระเบิดมีเสียงปืนดังสนั่นปังลูกกระสุนพุ่งออกจากลำกล้องแต่กลับเลี้ยวหลบองค์พระสะท้อนไปทิศทางอื่นอย่างเหลือเชื่อเรื่องนี้โด่งดังมากจนทหารอากาศจากกองบิน4ตาคลีต้องรีบเดินทางมากว้านซื้อและเช่าบูชาจนหมดเกลี้ยงวัดภายในเวลาไม่กี่วันคิดดูเถอะครับแม้กระทั่งลูกปืนยังต้องหลบหลีกให้บารมีและพุทธคุณของหลวงพ่อพรหมจะสูงล้ำและเข้มขลังขนาดไหนมาถึงคิวของพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งเมืองสุพรรณบุรีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีรุ่นแรกปี 2493 ท่านนี้ในทำเนียบวงการพระเครื่องขนานนามไว้เลยครับว่าท่านสามารถปลุกเสกวัตถุมงคลจนเนื้อโลหะในบาทเดือดพล่านและเหรียญขยับเคลื่อนไหวต่อหน้าต่อตาผู้คนได้มีเรื่องเล่าขานอันเป็นตำนานเด่นชัดในอดีตเกิดเหตุคนร้ายซุ่มโจมตีคู่อริกลางถนนสายตาคมชัดเล็งปากกระบอกปืนเข้าใส่เป้าหมายอย่างหวังผลคนร้ายทำการกระหน่ำเหนี่ยวไกยิงอย่างบ้าคลั่งกี่นัดต่อกี่นัด
ตัวนกสับและกลไกของปืนทำงานเต็มระบบดีทุกอย่างแต่เสียงที่พุ่งออกมาจากปากกระบอกปืนกลับมีเพียงความเงียบกระสุนถูกอำนาจแห่งมหาอุดสะกดไว้แน่นไม่ยอมวิ่งออกจากลำกล้องเลยแม้แต่ลูกเดียวเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้คนร้ายเกิดอาการจิตตกขวัญหนีดีฝ่อและต้องรีบโกยแนบหนีไปเองด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเหรียญรุ่นแรกนี้อยู่ครับอันดับที่ 7 เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองรุ่นเจริญพรปี 2517 หากเราเอ่ยถึงนามของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ทุกท่านคงจะนึกถึงพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมขั้นสูงสุดและตำนานผงพรายกุมารใช่ไหมครับแต่ช้าก่อนสายมหาอุดคงกระพันชาตรีของท่านก็เข้มขลังดุดันไม่เป็นรองใครในแผ่นดินมีบันทึกประสบการณ์ตรงจากพรานป่ารุ่นเก่ารายหนึ่งที่พกเหรียญเจริญพรเนื้อทองแดงเข้าป่าล่าสัตว์วันนั้นประจันหน้ากับสัตว์ป่าตัวใหญ่ในระยะที่ไม่มีวันพลาดพรานป่าทำการยกปืนขึ้นเล็งอย่างมั่นเหมาะแต่พอกดไก่ปืนกลับด้านยิงไม่ออกด้วยความแปลกใจพรานป่าจึงลองยกปากกระบอกปืนขึ้นชี้ฟ้าแล้วเหนี่ยวไก่ปรากฏว่าปืนกลับยิงออกเสียงดังปังทันทีสัญชาตญาณพรานเริ่มรับรู้ถึงสิ่งลี้ลับจึงลองหันกลับไปเล็งที่สัตว์ป่าตัวเดิมและกดไกอีกครั้งผลลัพธ์คือปืนด้านยิงไม่ออกเช่นเคยเหตุการณ์นี้ทำเอาพรานป่าใจเสียถึงกับต้องเก็บอาวุธก้มลงกราบระลึกถึงบารมีหลวงปู่ทิมและตัดสินใจเลิกพฤติกรรมล่าสัตว์ตัดชีวิตไปตลอดชีวิตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับอันดับที่ 6 พระสมเด็จเผ่าวัดอินทรวิหารกรุงเทพปี 2495 นี่คือพระเครื่องเนื้อผงพุทธคุณที่ถูกจัดสร้างขึ้นโดยยอดบุรุษเหล็กแห่งเอเชียพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เมื่อผู้ดำเนินการจัดสร้างเป็นถึงอธิบดีกรมตำรวจผู้ทรงอิทธิพลย่อมเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกนำไปทดสอบความเฉียบขาดจากเหล่าลูกน้องข้าราชการตำรวจมีบันทึกอย่างเป็นทางการว่านายตำรวจยุคนั้นได้นำพระพิมพ์สมเด็จเนื้อผงรุ่นนี้วางลงบนโต๊ะทำงานกลางสถานีตำรวจจากนั้นชักปืนพกประจำกายจ่อยยิงเข้าใส่ระยะเผาขนเพื่อหวังทดสอบพุทธคุณผลลัพธ์ที่ปรากฏทำเอาตำรวจทั้งโรงพักต้องตาค้างเพราะกระสุนด้านสนิททุกนัดไร้เสียงระเบิดของดินปืนอย่างน่าอัศจรรย์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระสมเด็จเผ่ารุ่นนี้จึงกลายเป็นยอดวัตถุมงคลที่ตำรวจยุคกึ่งพุทธศตวรรษแสวงหาและต้องมีติดตัวกันทุกคนเพื่อคุ้มครองชีวิตในที่นี้มีคุณผู้ชมท่านไหนมีพระสมเด็จเผ่าที่ตกทอดมาจากคุณปู่คุณตาบ้างไหมครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับอันดับที่ 5 เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีรุ่นแรกปี 2503 มาถึงครึ่งทางในอันดับที่ 5 ยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองคนดุจังหวัดเพชรบุรีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐขึ้นชื่อว่าเมืองเพชรในอดีตเรื่องใจนักเลงเด็ดเดี่ยวและความดุดันนั้นไม่เคยยอมใครมีกลุ่นคนใจร้อนนำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงไปผูกติดไว้กับกิ่งไม้เพื่อท้าลองของประลองวิชานำปืนสั้นจ่อเล็งตรงไปที่หน้าเหรียญแต่ปรากฏว่าเมื่อใช้นิ้วเหนี่ยวไกปืนกลับแข็งค้างคล้ายมีแรงลึกลับมหาศาลมาต้านเอาไว้สับไกลงไปไม่ได้เลยแม้แต่น้อยด้วยความฉงนผู้ทดสอบจึงหันปากกระบอกปืนไปทางพื้นที่โล่งและก้อนหินด้านข้างแล้วลองเหนี่ยวไกซ้ำปรากฏว่าปืนกลับยิงออกเสียงดังปังปังลั่นป่าทันทีนี่แหละครับคือคำว่าอานุภาพแห่งมหาอุดหยุดอาวุธของจริงที่ส่งผลให้เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมีมูลค่านิยมพุ่งทะยานสูงลิบหลิ่วจนยากที่คนธรรมดาจะเอื้อมถึงในปัจจุบันครับอันดับที่ 4 เหรียญฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ปี 2500 นี่คือสุดยอดพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยมวลสารศักดิ์สิทธิ์และแผ่นชนวนจานจากพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมทั่วประเทศถูกหลอมรวมไว้ในวัตถุมงคลรุ่นนี้อย่างครบถ้วน
ในสนามพระเครื่องมีเรื่องเล่าและบันทึกเหตุการณ์จริงของกลุ่มวัยรุ่นยุคเก่าที่เกิดการปะทะกับคู่อริและถูกล้อมยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์ 12ในระยะกระชั้นชิดแรงประทะของกระสุนลูกปืนซองส่งผลให้เสื้อผ้าฉีกขาดหลุดลุ่ยจนมีสภาพเหมือนรังผึ้งแต่ทว่าร่างกายของคนที่โดนยิงซึ่งห้อยเหรียญ25พุทธศตวรรษอยู่เพียงองค์เดียวกลับตึงเหนียวไม่มีบาดแผลฉีกขาดไม่มีเลือดตกยางออกมีเพียงรอยช้ำแดงคล้ายจ้ำยุงกัดเล็กๆเท่านั้นเหตุการณ์นี้เป็นข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีปี 2500 ที่ไร้ข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นครับอันดับที่ 3 เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่รุ่นปี 2512 และรุ่นปี 2517 คุณผู้ชมครับหากเรากล่าวถึงนามของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธยอดเกจิแห่งที่ราบสูงเรามักจะนึกถึงคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหมครับแต่สำหรับเหรียญยอดนิยมปี 2517 นี้ได้สร้างตำนานมหาอุดสถานวงการจนคนต้องกราบกรานในบารมีเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกไว้คนร้ายใช้ปืนขนาด 11 มิลลิเมตรซึ่งเป็นอาวุธปืนที่มีอานุภาพหยุดยั้งและทำลายชีวิตสูงมากจ่อยยิงเข้าใส่คู่อริกลางที่แจ้งอย่างโหดเหี้ยมเสียงไกสับของปืนดังสนั่นในความรู้สึก3 ครั้งซ้อนติดต่อกันเลยตัวคนร้ายเองถึงกับตกใจนึกว่ากลไกปืนของตนพังเสียหายจึงตัดสินใจหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วเหนี่ยวไกซ้ำทันใดนั้นเสียงปืนกลับดังปั้งสนั่นลั่นทุ่งกว้างทันทีงานนี้เล่นเอาคนร้ายเสียขวัญจิตกระเจิงและรีบวิ่งโกยอ้าวหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตทิ้งไว้เพียงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญปี 17ที่ผู้คนต่างเสาะแสวงหามาจนถึงปัจจุบันครับอันดับที่ 2 เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีรุ่นแรกปี 2500 เหรียญหัวโตมาถึงตำแหน่งรองแชมป์สายเหนียวแห่งแผ่นดินเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ประสบการณ์อันเป็นตำนานนี้มาจากสมรภูมิรบและการปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนใต้โดยตรงเหล่าทหารพรานและเจ้าหน้าที่ตชด.โดนกลุ่มผู้ก่อเหตุซุ่มโจมตีด้วยอาวุธสงครามร้ายแรงอย่างปืน M16 กระสุนสาดเข้าใส่จนสภาพตัวรถยับเยินพังพินาศแต่ทว่ากระสุนทุกนัดที่วิ่งเข้าหาตัวทหารกล้าที่ห้อยเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดรุ่นนี้กลับไม่สามารถระคายผิวหนังได้เลยหรือไม่เช่นนั้นปืนของฝั่งตรงข้ามก็เกิดอาการขัดลำกล้องและด้านไปเฉยๆอย่างน่าพิศวงจนคนในพื้นที่ต่างยอมรับและกล่าวเป็นเสียงเดียวกันอย่างหนักแน่นว่าหากในคอคุณห้อยหลวงปู่ทวดแท้ๆคำว่าอุบัติเหตุร้ายแรงหรือตายโหงจะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดแล้วคุณผู้ชมล่ะครับในคอมีหลวงปู่ทวดรุ่นใดคุ้มครองอยู่หรือเปล่าแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1ที่สุดของตำนานมหาอุดหยุดศาสตราที่คนทั้งประเทศยอมรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นปืนแตกปี 2528 ชื่อรุ่นนี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาลอยๆเพื่อความเท่หรือเพื่อการค้าชวนเชื่อนะครับแต่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงที่บริเวณหลังอุโบสถวัดบางคลานมีกลุ่มคนนำรูปหล่อเนื้อโลหะผสมรุ่นนี้ไปวางตั้งไว้บนขอนไม้เพื่อทำการทดสอบความขลังนัดแรกที่เหนี่ยวไก่กระสุนด้านยิงไม่ออกนัดที่2ตามมาตัวปืนก็ยังคงเงียบสนิทไม่มีเสียงระเบิดแทนที่กลุ่มผู้ทดสอบจะเอะใจและก้มลงกราบขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเขากลับเกิดความท้าทายและฝืนเหนี่ยวไกซ้ำเป็นนัดที่3ทันทีที่สิ้นเสียงกลไกสับไกในนัดนี้เสียงระเบิดดังตูมสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณวัดแต่ทว่าไม่ใช่กระสุนพุ่งออกจากปากกระบอกนะครับแต่มันคือตัวลำกล้องปืนที่ทนทานแรงต้านไม่ไหวฉีกขาดระเบิดแตกกระจายคามือคนยิงทันทีเศษเหล็กบาดเนื้อตัวเหวอะหวะบาดเจ็บสาหัสพุทธคุณแรงกล้าสะท้อนกลับจนอาวุธพังพินาศสมชื่อรุ่นปืนแตกและครองอันดับที่1สายเหนียวมหาอุดตลอดกาลอย่างแท้จริงครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับพระเครื่องพุทธคุณมหาอุดยิงไม่ออกที่สร้างปาฏิหาริย์จนสนามพระต้องจารึกไว้ครับแต่ก่อนจะจากกันไปผมอยากถามคุณผู้ชมทุกท่านตรงๆเลยครับว่าใน 10 อันดับนี้พระเกจิองค์ไหนที่ท่านศรัทธาและเชื่อมั่นในพุทธคุณมากที่สุดหรือใครมีประสบการณ์สายเหนียวอื่นๆที่ตื่นเต้นกว่านี้ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าให้ผมและเพื่อนๆฟังที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมรออ่านอยู่สุดท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้ของช่องมนตราศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพุทธคุณคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับ